ไม่หดพอแสงมันแบบดีกว่าตอนไม่กลางลมด้วยถ้าแดดเดี๋ยวโฆษณาเบียร์ช้างแล้วเราไม่บอกว่าคืออะไรไงน้ำจะเทกลับมาบางทีก่อนที่เราไปลอยจบต่อเบียร์รถมากอย่างนี้ครั้งเดียวจบนั่นแหละเขาก็จะเทเรดีรอบหน้าก็เอาเต้าหู้เข้าไปผัดในกะเพรามังสวิรัตอาจจะชุบแป้งทอดก่อนนะคะใส่ไข่แป้งอ่ะเวลาต้องพายผัดไปบางทีผัดไปก็เด็กหัวเห็ดมาผัดกะเพราก็แปลกนะหัวเห็ดเสียงมันหนึ่งเลยดิไม่รู้สึกว่าบอสจะขี้เกียจนะไม่ได้ขี้เกียจดูป้าเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนเนี่ยตาถ้าพูดเทปถ้าช็อตนี่พอไหมพอแล้วมันหดไหมไม่หดพอจะบวมขึ้น5 พฤษภาคมไม่ดีอยู่ไม่ได้แน่ป่าวะกับนิวป่ะที่แต่งงานกันอ่ะนิวจิ๋วดาราเขามาคอมเมนต์ที่ไอ้นี่หนูว่างามขนาดจ้ามาชื่นชมเลยกดไลค์ใหญ่เลยหนุ่มอินเดียเรื่องนี้ต้องถึงหูคุณไปเจอมานัดแล้วป้าดาราเนี่ยเป็นมานัดดาราจากนั้นทำเป็นยังไงวะพี่เบย์แกล้งผมทำไมแกไล่นำแกไม่เล่นเพลงไงมายิ่งเล่นเหมือนจะแปะเลยอ่ะเดี๋ยวมาเพิ่มให้มีอยู่ที่เป็นเพลงจริงไปเติมขาเค้กเย็นโต้ไปแดกไปไงชอบเลยค่ะลมมันลมได้ป่ะ5 นาทีไม่ได้ไม่ตี